Yo, so happy kid. Yo ผมจะสู้ฮะผมอยู่เบอร์เคผมเป็นคนดีแต่หน้าตาผมไม่ค่อยดีผมอยู่ในห้องซ้อมอยากเป็นนักร้องแต่เวลาที่ผมร้องมันไม่ค่อยจะไพเราะเป็นแค่เบาบานทุกวันไปไรนะเป็นแค่คนธรรมดาไม่ใช่ข้าราชการอยู่กับวัวกับควายเหนือตัวก็มอมแมมในกระเป๋าสตางค์ก็แบนโธ่ชีวิตจากวันนั้นที่ได้เจอเธอก็ทำฉันละเมอพร่ำเพ้อถึงแต่เธอก็เธอนั้นน่ารักอยากคุยกับเธอจังฉันก็ไม่รู้ต้องทำยังไงดีจะคุยในแชทก็คงจะไม่ได้เพราะมือถือที่ฉันใช้คือ Samsung Hero ฉันก็เลยต้องเขียนจดหมายหาเธอฉันเขียนว่าคนอ่านนั้นน่ารักฉันเขียนมันออกมาด้วยหัวใจฉันเขียนเพื่อให้เธอนั้นได้รู้โปรดรับฉันไว้พิจารณาอยากจะคุยในเฟซในไลน์แต่ก็คงจะไม่ได้เพราะมือถือที่ฉันใช้มันไม่ใช่จอสัมผัสดูในกระเป๋าสตางค์ก็ไม่มีตังค์เลยสักบาทเลยต้องเขียนจดหมายเพื่อให้เธอนั้นได้อ่านจดหมายฉบับนี้เขียนออกมาด้วยหัวใจเป็นฉบับสุดท้ายที่ฉันจะให้เธอไปเมื่อเธอได้อ่านก็ขอให้เธอพิจารณาดูดีๆให้เต็มตาก่อนที่เธอจะตอบกลับมาฉันเขียนว่าเป็นแฟนกับฉันไหมฉันเขียนมันออกมาด้วยหัวใจฉันเขียนเพื่อให้เธอนั้นได้รู้โปรดรับฉันไว้พิจารณาฉันเขียนว่าเป็นแฟนกับฉันไหมฉันเขียนมันออกมาด้วยหัวใจฉันเขียนเพื่อให้เธอนั้นได้รู้โปรดรับฉันไว้พิจารณารับไว้พิจารณารับฉันไว้พิจารณารับไว้พิจารณาโปรดรับฉันคนนี้ไว้เป็นแฟน